ไอเทมลับสำหรับลูกสาวโตอินที่ขาดไม่ได้จริงๆหลายคนทักถามแอนมาเยอะมากว่าแต่งตายังไงให้ดูกลมดูสวยเหมือนพี่สาวจีนบอกเลยว่าไอเทมที่ขาดไม่ได้สำหรับลุคนี้ก็คือคอนแทคเลนส์นั่นเองให้เห็นกันชัดๆไปเลยว่าข้างที่ไม่ได้ใส่จะรู้สึกว่าตายังไม่กลมโตดูไม่มีมิติและดูเหมือนขาดอะไรไปแตกต่างจากข้างที่ใส่คอนแทคเลนส์แล้วตาจะดูกลมโตขึ้นดูมีมิติแล้วก็ดูน่าดึงดูดน่ามองมากขึ้นและวันนี้แอนใช้เป็นคอนแทคเลนส์ของคิลาล่าใส่ให้น้องนางแบบแล้วคือเขาเป็นแบรนด์ที่สาวโตอินใช้กันเยอะมากและลุควันนี้แอนใช้เป็นรุ่น Aliston Tipsy ชื่อสีว่า Berry Beauty Purple รุ่นเนี่ยเขาเป็นรุ่นใหม่นะเลนเขาจะมีความบางใส่แล้วสบายตาสีเนี่ยเขาจะออกเป็นม่วงอมเทาที่มีกลิตเตอร์อ่อนๆช่วยปรับให้ตาดูละมุนขึ้นและแอบดูเซ็กซี่เบาๆและนี่ก็คือฟินิชลุคที่ได้ในวันนี้ใครที่อยากสวยแบบพี่สาวจีนก็ต้องใช้คอนแทคเลนส์คิลาล่าเท่านั้นรีบไปหาตามกันเลยนะ น้องอะไรคะ ชื่อหวานๆค่ะ ยังไง ชอบคนที่ผิวเข้มกว่าแล้วก็คนที่ใจดีนะคะ คิดว่ารักกันรักหน่อย